สวัสดีครับนี่คือรายการ All Cast Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2เราพบกันเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ All Cast Storyเรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2นะครับขอนำเสนอเป็น EP ที่83สะพานเวลาไม่สามารถรักษาทุกอย่างได้แต่การยอมรับความจริงมันจะรักษาทุกสิ่งได้ก่อนที่จะเล่าเรื่องอะไรผมขอบอกก่อนเลยว่าพยายามนะครับย้ำว่าพยายามตั้งใจฟังอย่างละเอียดเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายและมันก็ซับซ้อนพอสมควรแล้วมันก็เริ่มต้นที่อาจารย์ผมและก็ศิษย์พี่ทั้งสองมานั่งกันอยู่ที่ตลาดเก่าอายุกว่า100 ปีเป็นร้านขายกาแฟที่อยู่ริมน้ำชายคลองนะครับที่บรรยากาศมันวินเทจมากๆการที่มากันยกชุดอย่างนี้ก็เพราะว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าแถวเนี้ยมันมีเรื่องราวที่น่าสยดสยองแล้วก็วุ่นวายแบบจับต้นชนปลายกันไม่ถูกเลยคือเรื่องมันมีอยู่ว่าเพื่อนรุ่นน้องของศิษย์พี่ใหญ่เขาชื่อพี่ธนัทเขามาขอความเห็นเรื่องการจัดงานเปิดตลาดน้ำ100 ปีตรงนี้แหละครับซึ่งในตอนแรกก็เหมือนกับว่ามันจะไม่มีอะไรแต่ก่อนอื่นเรามารู้ถึงสาเหตุที่มาที่ไปกันก่อนคือพี่ธนัทเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านและลูกชายเขาเพิ่งได้รับเลือกเป็นแบบอบต.ของที่นี่แหละและก็ได้เริ่มโครงการพัฒนาชุมชนด้วยการสร้างสะพานใหม่ขึ้นมาแทนที่ไอ้สะพานเดิมที่มันสร้างจากไม้อายุของมันมันเกิน50 ปีไปแล้วล่ะ1 ปีผ่านไปสะพานสร้างเสร็จเปิดให้ทุกคนได้ใช้กันซึ่งมันเป็นสะพานที่เชื่อมกันระหว่าง2 หมู่บ้านและตลาดเก่าที่มันเก่าแก่ที่สุดในอำเภอเลยมั้งมันจึงเป็นที่มาของโครงการต่อเนื่องในการพัฒนาตลาด100 ปีแห่งนี้ให้ประชาชนได้มีรายได้มีงานทำที่ยั่งยืนสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนนี่ผมไม่ได้ลงรับเลือกตั้งสมัยหน้านะครับแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่เรื่องเดียวคือปัญหาที่ชาวบ้านมาร้องเรียนกันแทบทุกหลังคาเรือนแถวๆนั้นเลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องผีที่มันมาพร้อมกับสะพานนั่นแหละมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกันแบบทั่วหน้าวันนี้คณะของผมก็ได้เดินทางมาลงพื้นที่เพื่อรับฟังความเดือดร้อนของประชาชนอะไรกันเนี่ยเข้าเรื่องกันดีกว่าพี่ธนัทเขาก็เลยเชิญคณะของเรามาตอนนี้มีผมนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟโบราณวินเทจอยู่คนเดียวส่วนอาจารย์กับศิษย์พี่ทั้งสองและก็พี่นัทด้วยกลับไปเดินตลาดน้ำคือช็อปกันอย่างสนุกสนานว่างั้นเถอะและในวันนั้นผมมันรู้สึกโล่งๆโปร่งๆสมองผมนั้นมันไม่มีภาพอะไรเข้ามาในหัวผมเลยผมรู้สึกมันว่างๆผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอพวกเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งและซึ่งพี่ธนัทพาผู้ได้รับความเดือดร้อนมาเล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังกันมากันแบบเป็นจำนวนมากมันยกหมู่บ้านกันมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจมันก็เลยสร้างความสงสัยให้กับผมขึ้นมาว่าเรามาเจอกับอะไรแล้วเราก็ได้ฟังเรื่องราวเรื่องแรกเลยของตายมเนี่ยอายุ70 กว่าแล้วแกเล่าว่าในคืนวันหลังจากที่สะพานเปิดแบบเป็นทางการตายมแกขายน้ำเต้าหู้ในตลาดช่วงหัวค่ำของทุกวันกว่าจะขายหมดและเก็บร้านมันก็ดึกแล้วนะครับตอนเข็นรถขายของกลับคือมันต้องเข็นผ่านสะพานแห่งนี้อยู่แล้วพอเข็นรถเข้ามาใกล้ถึงตีนสะพานตายมก็เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ที่กลางสะพานคนเดียวคือยืนหันหน้าพิงสะพานแล้วมองตรงไปตามคลองที่ทอดยาวเข้าไปในความมืดหญิงสาวคนนั้นมาด้วยชุดแบบเป็นเสื้อบอลสีขาวแล้วก็กางเกงขาสั้นผมยาวประบ่าปิดหน้าปิดตาไปหมดก็คือเหมือนหญิงสาวธรรมดาทั่วไปที่เห็นในตลาดนั่นแหละตายมก็เห็นแบบว่าเป็นลูกเป็นหลานก็เลยหยุดรถเข็นแล้วก็เดินเข้าไปหาหญิงสาวคนนั้นเลยคือตอนเดินเข้าไปใจคิดว่าเธอน่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายตายมก็เลยส่งเสียงร้องเรียกเธอก่อนที่เธอคนนั้นจะคิดสั้นทำอะไรโง่ลงไปแต่พอหญิงสาวคนนั้นได้ยินเสียงของตายมที่ทั้งเรียกเธอแล้วก็เดินเข้ามาหาด้วยหญิงสาวคนนั้นก็หันมามองตามเสียงเรียกแล้วหัวของเธอก็หลุดลงแล้วมันก็ล่วงลงไปในน้ำเสียงดังตูมปล่อยร่างที่ไร้หัวยืนเลือดทะลักออกมาจากลำคอเพียงลำพังแต่ที่หนักกว่านั้นคือร่างของหญิงสาวที่ไร้หัวคนนั้นค่อยๆหันมาทางตายมแล้วก็ค่อยๆก้าวเท้าตรงลงมาทางตีนสะพานตรงที่ตายมยืนอยู่ซึ่งตอนนั้นตายมยืนมองตาค้างขาแข็งอายุเยอะแล้วนะครับ
ฉี่แตกลากกางเกงอยู่ตรงนั้นเลยต่อมาพี่ออนขายผลไม้อยู่ในตลาดทุกคืนวันจันทร์ที่ตลาดจะหยุดกันพี่ออนจะไปเข้าร่วมกับสมาคมแบบว่าสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องคณิตศาสตร์อยู่จนดึกเลยซึ่งการเดินทางกลับบ้านต้องใช้สะพานนั้นเป็นเส้นทางหลักในคืนนั้นก็เหมือนเดิมหลังจากที่พี่ออนเขาจำได้ว่าประมาณสักตี 2แล้วล่ะพี่ออนเขาเกิดสภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงินแบบเฉียบพลันและพี่ออนก็กู้เงินแบงค์เต็มวงเงินแล้วด้วยพี่ออนก็เลยกลับบ้านดีกว่าคือตอนนั้นที่เดินกลับมาจนถึงสะพานพี่เขาได้ยินเสียงคนเดินขึ้นสะพานจากอีกฝั่งหนึ่งซึ่งบรรยากาศมันวังเวงมากๆพี่ออนก็เลยหยุดตรงที่ตีนสะพานคือเอาจริงๆคืออยากรู้ว่าใครเดินสวนมาเพราะพี่ออนเขาเห็นปลายของชัดดาที่เป็นยอดแหลมๆค่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆตามจังหวะการก้าวขึ้นมาในแต่ละก้าวเพียงแวบเดียวพี่ออนก็เห็นเต็มแบบทั้งใบหน้าเลยเพราะว่าเธอแต่งหน้าเป็นนางลำขาวไปทั้งหน้าแม้กระทั่งดวงตาของเธอก็ขาวโพลนไปหมดไม่มีตาดำทาปากสีแดงสดจากนั้นเมื่อนางลำโผล่ขึ้นมาให้พี่ออนเห็นว่ายืนอยู่กลางสะพานนางลำเธอยิ้มให้กับพี่ออนแบบหญิงไทยสมัยก่อนคือยิ้มไม่เห็นลายฟันแต่มันทำให้เห็นปลายเขี้ยวอันแหลมคมที่มุมปากทั้งสองข้างแล้วนางลำนั้นก็ตั้งท่ารำแต่ไม่รู้มีใครดูหรือเปล่านะครับเพราะพี่ออนแกวิ่งตับแลบตั้งแต่เห็นหน้านางลำแบบเต็มแล้วต่อมาพี่ชัดคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้นหรือเราเรียกว่าซาเล้งนะครับคือแกวิ่งรับคนจากปากซอยมาส่งที่ในตลาดวันนั้นจะเลิกวินอยู่แล้วล่ะกะว่าจะเลิกหัวค่ำหน่อยเพราะตั้งแต่ตายมโดนผีหลอกตลาดค่ำก็แทบจะไม่มีใครมาแล้วนอกจากพวกที่มาส่งผักและผลไม้เท่านั้นแหละครับก็คงเพราะว่ามีพี่ชัดคนเดียวมั้งครับที่อยู่วินแล้วก็อยู่หลังท้ายสุดเลยวันนั้นก็ได้คนหลายรอบตอนแรกพี่เขาคิดว่ามันก็ดีนะไม่มีใครตอนมืดไม่มีใครแย่งผู้โดยสารคือมารู้ตัวอีกทีมันก็3 ทุ่มกว่าแล้วล่ะที่รู้ตัวก็เพราะว่าตอนกลับไปที่ปากซอยมันไม่มีใครเลยอย่างกับตี 2ตี 3เลยแต่นี่มันแค่3 ทุ่มกว่าเท่านั้นเองและก็มีหญิงสาวคนหนึ่งในชุดนักศึกษาวิ่งข้ามถนนมาพร้อมกับเป้พี่ชัดก็คิดเลยว่าเด็กแถวหมู่บ้านใกล้ๆตลาดแน่ๆเธอวิ่งตรงมาตรงพี่ชัดเลยแล้วก็บอกพี่ชัดแบบเหนื่อยหอบว่าลุงคะท่าน้ำที่ตลาดค่ะแล้วพี่ชัดก็รับเธอขึ้นซาเล้งไปคือในจังหวะที่รถวิ่งไปใกล้ถึงท่าน้ำในตลาดคือท่าน้ำมันอยู่ติดกับสะพานนั่นแหละครับพี่ชัดเห็นเลยว่ามีคนนั่งอยู่แบบนั่งห้อยขาอยู่บนซุ้มประตูสะพานที่สูงประมาณ10 กว่าเมตรพี่ชัดเขาก็เริ่มชะลอแล้วใจอยากจะเบรกนะครับแต่กลัวว่านักศึกษาจะกล่าวหาว่าพี่เขาจะลวนลามซึ่งในจังหวะนั้นหญิงสาวคนนั้นที่นั่งอยู่ที่ซาเล้งก็บอกว่าส่งตรงนี้แหละค่ะลุงซึ่งมันก็เหลืออีกประมาณสัก20 กว่าเมตรจะถึงที่แล้วล่ะพอจอดปุ๊บร่างของหญิงสาวที่นั่งอยู่บนซุ้มสะพานประตูนั่นแหละล่วงลงมากระแทกกับพื้นเลือดไหลนองออกมาเต็มตีนสะพานเลยครับพี่ชัดตกใจตาค้างแต่ที่ช็อกไปมากกว่านั้นคือหญิงนักศึกษาคนที่เขามาส่งลงจากซาเล้งแล้ววิ่งไปดูร่างของหญิงที่ล่วงลงมากระแทกกับพื้นแล้วร่างหญิงที่ล่วงลงมากระแทกกับพื้นเลือดมันออกมาเต็มเลยนะครับอยู่ๆเธอคนนั้นก็ฟื้นขึ้นตรงตีนสะพานเลยคือลุกขึ้นใบหน้าอาบนองไปด้วยเลือดสดๆแล้วหญิงทั้งสองก็ทำเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นยืนคุยกันด้วยความดีใจเหมือนกับว่าไม่ได้เจอกันมานานแล้วทั้งคู่ก็หันมาทางพี่ชัดนะครับและก็โบกมือบ๊ายบายให้กับพี่ชัดด้วยซึ่งในตอนนั้นพี่ชัดบอกเลยว่าช็อกสุดๆครับผมบิดรถแบบล้อซาเล้งลอยกลับด้านบิดหนีแบบหนีตายแบบไม่คิดชีวิตไม่คิดอะไรแล้วยังครับมันยังไม่พอเรื่องราวมันยังมีต่อกันด้วยเรื่องราวของเจ๊ไฝผู้มีฐานะและผมคิดว่าน่าจะเดือดร้อนที่สุดคือเจ๊แกเป็นเจ้าของห้องเช่าที่เป็นอาคารไม้อยู่ริมน้ำพอเห็นว่าจะมีการสร้างสะพานใหม่แล้วทำมาเป็นตลาด100 ปีเจ๊แกก็เลยมองเห็นโอกาสก็เลยทำเกสต์เฮาส์วิวแม่น้ำส่วนด้านล่างก็ทำเป็นร้านที่แบบในสมัยนี้เขาเรียกว่าผับแอนด์รีสอร์ทแล้วก็ยังมีห้องแถวที่ติดกับลานจอดของตลาดนะครับเจ๊ไฝก็เลยกะว่าจะทำเป็นห้องน้ำสาธารณะติดลานจอดเก็บตังค์มาซะเลยเอาง่ายๆเลยแต่เรื่องมันมี2 เหตุการณ์และ2 ผู้ร่วมประสบด้วยมันเริ่มจากห้องน้ำที่ลานจอดก่อนตอนนั้นประมาณสัก6 โมงกว่าจะทุ่มหนึ่งแล้วที่ห้องน้ำชาย
เป็นคนขายส่งผลไม้ชื่ออาน้อยเกิดเหตุการณ์ฆ่าศึกบุกประชิดติดหน้าด่านอย่างรุนแรงกระทันหันเลยก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำสาธารณะตรงนั้นแหละครับจ่ายตังค์เสร็จก็พรวดเข้าไปเลยโดยที่ไม่สังเกตเลยว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยแม้กระทั่งคนเก็บเงินแต่พอเข้าไปถึงประตูห้องส้วมทั้ง5ห้องปิดนั่นแสดงว่ามันมีคนเข้าอยู่อาน้อยก็เลยไปยืนอยู่ที่อ่างล้างหน้าและด้วยความปวดก็ยืนแบบบิดไปบิดมาแล้วก็ถอยหลังไปพิงที่อ่างล้างหน้าแล้วก็บ่นขึ้นโอ้ยจะไม่ไหวแล้วพร้อมๆกับเงยหน้ามองเพดานนั่นแหละครับจึงสังเกตเห็นว่ามีศพที่ผูกคอตายอยู่ด้านบนหลังคาห้องนั้นทั้ง5ห้องเลยสภาพศพคือขึ้นอืดลิ้นจุกปากตาเหลือกกันทุกศพเลยคือทุกศพมันต่างเพศต่างอายุกันหมดเลยนะครับทั้ง5ศพแต่ศพสุดท้ายที่อยู่ปลายห้องด้านไหนนั้นเป็นหญิงวัยกลางคนอยู่ๆก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็บอกกับอาน้อยว่าจะเข้าห้องน้ำเหรอแป๊บนะถ้าเป็นคุณจะรอไหมอาน้อยก็เหมือนกันครับผมวิ่งหนีขี้แตกเต็มตูดออกไปเลยจนถึงหน้าถนนใหญ่กันเลยทีเดียวในจุดนี้เนี่ยเจ๊ไฝยังไม่รู้เรื่องนะครับเพราะกำลังต้อนรับกลุ่มเพื่อนๆของลูกสาวที่มาพักที่เกสต์เฮาส์ในช่วงแบบซอฟต์โอเพนนิ่งเอาง่ายๆมีทั้งหญิงแล้วก็ชายคือมากัน8คนเป็นหญิง5คนชาย3คนแต่ว่านอนแยกห้องกันเพราะว่าที่เนี่ยมีห้องหลายขนาดถ้ามากันเป็นกลุ่มแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กหรือว่ากลุ่มใหญ่เรามีให้บริการและกลุ่มผู้ชายไปพักห้อง4คนแล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตอนที่ทั้งหมดเข้านอนไปแล้วมันเริ่มจากที่ห้องของชายหนุ่มทั้ง3คนก่อนคือที่นอนมันเป็นเตียงเดี่ยวนอนรวมกัน4คนแต่เตียง4คนมันนอน3คนมันก็ค่อนข้างสบายนะครับแต่พอทั้ง3คนนอนไปได้สักพักหนึ่งเจ้าบีที่นอนอยู่ริมซ้ายก็พูดขึ้นมาในขณะที่ไฟมันดับสนิทว่าไอ้แจ็คมึงตดใช่ไหมเมื่อกลางวันมึงแดกช้างเน่ามาเหรอแล้วก็มีเสียงพูดออกมาจากในความมืดซึ่งมันอยู่ระหว่างเจ้าบีกับเจ้าแจ็คว่าเขาเองเขาขอโทษมันต้องอย่างนี้สิวะผิดแล้วกล้ารับกล้าขอโทษแล้วมึงบีบเสียงทำไมวะให้เป็นหญิงกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเจ้าแจ็คมันตอบสวนกลับอย่างไวถ้าไม่ใช่มึงแล้วมันเป็นใครวะหรือไอ้เจมึงใช่ปะมึงแกล้งทำเสียงหญิงมาอำพวกกูเจมันตอบแบบเสียงสั่นๆว่ากูไม่ได้ทำโว้ยพอเจ้าบีได้ยินเสียงคำตอบก็เลยโมโหหันไปเปิดไฟพร้อมกับพูดว่าถ้าไม่ใช่มึงทั้ง2คนแล้วเป็นใครที่ไหนวะแล้วก็หันกลับมาในวิธีนั้นเลยแล้วสิ่งที่ทั้ง3หนุ่มเห็นก็คือมีหญิงสาวคนหนึ่งมันนอนอยู่ตรงกลางระหว่างเจ้าบีกับเจ้าแจ็คเป็นหญิงที่ไหนก็ไม่รู้สภาพคือมันเขียวไปทั้งตัวแล้วใส่เสื้อยืดกางเกงยีนมีแผลเน่าเต็มตัวเต็มใบหน้าเละเทะไปหมดแล้วชายหนุ่มร่างกายกำยำทั้ง3คนก็ร้องกรี๊ดแต๋วแตกกระโดดพรวดลงจากเตียงพร้อมๆกันเลยแล้วศพนั้นก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าก็มันนอนได้ทั้ง4คนขอนอนด้วยคนไม่ได้เหรอชายหนุ่มทั้ง3วิ่งหนีกรี๊ดแตกลงไปพร้อมๆกันเลยเจ๊ไฝกับลูกสาวคือมันตรงกับสุภาษิตไทยด้วยว่าความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกเพราะว่าเสียงกรี๊ดจากห้องสาวๆทั้ง5คนก็ดังขึ้นลั่นเกสต์เฮาส์เหมือนกันและก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าพรวดของพวกเธอลงมาด้วยความรีบร้อนและก็มากองรวมกันผ่านไปสักพักสาวๆก็มาเล่าว่าก่อนนอนเธอทั้งหมดก็เข้าห้องน้ำคือตามนิสัยของผู้หญิงนะครับผมเข้าไปแปรงฟันล้างหน้าทาครีมบำรุงมาร์กหน้าอะไรอย่างนี้กันก่อนนอนแหละซึ่งห้องนี้มันเป็นห้องสำหรับกลุ่มใหญ่ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่มากและเป็นห้องน้ำในตัวเลยมันก็เลยทำให้สาวๆทั้ง5คนเข้าไปพร้อมๆกันได้โดยเหตุมันเกิดตรงที่ว่าคนสุดท้ายที่เข้าห้องน้ำตามไปนั้นสังเกตเห็นว่าพวกเธอเข้ามากัน5คนอยู่ในห้องน้ำกันหมดเลยแต่มันเหมือนกับว่ามีใครบางคนนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำและเหมือนกับว่ากำลังนอนแช่น้ำด้วยความสบายใจสาวๆทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันก็เลยรวมตัวกันและก็รวมพลังกันนะครับค่อยๆเดินไปที่อ่างอาบน้ำพอเข้าไปได้ใกล้พอทั้ง5คนก็เลยพร้อมใจกันกระชากม่านเปิดเอาซิว่าใครอยู่ตรงนั้นแล้วสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือซากศพที่เหลือเพียงเศษเนื้อติดกับโครงกระดูกลอยอยู่ในอ่างอาบน้ำจากนั้น
ความโกลาหลวุ่นวายก็เกิดขึ้นและก็มารวมตัวกันอยู่ข้างล่างนั่นแหละครับอาจารย์กับผมนั่งฟังเคสอย่างเงี้ยอีกหลาย10เคสเลยจนผมต้องหันมาหาอาจารย์แล้วบอกว่าเราจะพอกันแค่นี้หรือไปต่อดีครับอาจารย์แต่เชื่อไหมครับว่าอาจารย์ของผมอาจารย์สุทธิรักษ์เลยนั่งหลับไอ้คนที่มาเล่าก็เล่าไปแบบไม่ลืมหูลืมตากันเลยว่าไอ้คนที่ฟังหลับไปแล้วผมก็เลยปลุกอาจารย์เพื่อจะไหนๆก็หลับแล้วพาไปเอนหลังดีกว่าและก็บอกพี่ธนัทว่าเราคงพอกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ไม่รู้ว่าอาจารย์จะจัดการอย่างไรถ้ามีอะไรที่อาจารย์ต้องการเพิ่มเติมจะติดต่อกลับมานะครับแล้วอยู่ๆอาจารย์ก็ลืมตาขึ้นแล้วก็พูดว่าไม่ต้องหรอกเดี๋ยวคืนนี้จะจัดการให้เลยแต่ตอนนี้ขอนอนก่อนนะผมรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่าอะไรมันจะดูง่ายได้เพียงนี้เพราะว่าตามที่เล่ามาเนี่ยที่เนี่ยยังกับศูนย์รวมเพี้ยนเลยก็ว่าได้แล้วหวังว่าที่เนี่ยจะไม่ได้เป็นประตูหรือว่าเส้นทางผ่านของวิญญาณที่ผ่านเข้าออกถ้าจะให้เลวร้ายไปกว่านั้นที่เนี่ยคงจะไม่ใช่อาณานิคมของสัมภเวสีผีเฮี้ยนนะแต่ดูเหมือนกับว่าอาจารย์จะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าคนที่น่าสงสัยมากกว่าก็คือตัวผมเองเพราะว่าในช่วงเวลาที่นั่งอยู่ผมไม่เห็นภาพอะไรเลยแม้แต่ตอนที่กลุ่มชาวบ้านที่เดือดร้อนที่ผัดกันเข้ามาเล่าเรื่องราวต่างๆมันก็ไม่มีภาพของคนหรือว่าเหตุการณ์อะไรเข้ามาในหัวผมเลยแม้แต่น้อยเลยแต่ที่มันสงสัยก็คือว่าอาจารย์ไม่ได้สั่งให้ศิษย์ทั้งสองเตรียมอะไรเลยลุกเข้าไปเอนหลังในร้านนวดแผนไทยโบราณซะอย่างนั้นปล่อยให้ผมกับศิษย์พี่ทั้งสองแล้วก็พี่นัทนั่งอยู่กลางวงล้อมของพวกชาวบ้านพวกผมก็ได้นั่งคุยกับชาวบ้านสักพักหนึ่งผมว่าคนที่มาช่วยผมก็คงเป็นพี่นัทนั่นแหละเพราะว่าพี่นัทเขาเล่าเรื่องสมัยเด็กๆตอนที่พี่นัทเขาติดตามลุงคนหนึ่งตะเวนขายยาผีบอกพี่นัทเขาเล่าว่าด้วยความเป็นเด็กอยากได้ตังค์เขาก็เลยแอบขโมยสูตรยาผีบอกเพื่อมาทำขายเองแล้วมันก็ได้ผลกับลูกค้าด้วยนะรายแรกก่อนกินยาผีบอกเนี่ยเมื่อก่อนเวลาเดินต้องใช้มือซ้ายกับมือขวายกขาข้างขวาเพื่อที่จะก้าวไปแต่ละก้าวแต่พอกินยาไปหม้อหนึ่งไม่ต้องยกขาแล้วกินยาแล้วหายเลยเหรอเดินป๋อเลยเหรอเปล่าหรอกทีเนี้ยยกแขนทั้งสองข้างไม่ขึ้นเลยแต่อีกคนหนึ่งเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวเดินไปไหนไม่ได้ลูกหลานต้องคอยแบกเข้าแบกออกจากห้องน้ำแต่ตอนเนี้ยไม่ต้องแล้วกินยาแค่หม้อเดียวขับถ่ายได้ปกติเดินคล่องแล้วครับเปล่าทีเนี้ยนอนขี้แตกบนเตียงเลยฮะยามันขาบอีกรายหนึ่งอยู่ที่อุบลเป็นอัมพฤกษ์เป็นมา3 ปีแล้วพูดไม่ได้เลยลิ้นมันแข็งลูกสาวมาเอายาไปกินหม้อหนึ่งกินแค่หม้อเดียวพูดได้1 คำแล้วคำว่าจิ๋มลูกสาวดีใจโทรมาสั่งอีกรีบบอกให้เอาของขึ้นไปให้พอพี่นัดเขาไปถึงที่บ้านคือมันไปไม่ถูกไงเขาก็จอดรถแล้วก็ถามทางเข้าไปแป๊บเดียวเองออกมาปุ๊บรถหายรถมันหายไปไหนรถวิ่งไปนู่นแล้วเกิดอะไรขึ้นยามันขาบอีกดอกพี่นัทต้องวิ่งไปตามรถแล้วก็เอายากลับมาให้กินครบ3 หม้อเลยทีนี้พูดได้3 คำเลยพูดได้เลยแหละครับ3 คำใช่พูดคำว่าอะไรครับพูดเลยจิ๋มจิ๋มจิ๋มแล้วพอพี่นัทเล่าจบเท่านั้นแหละครับผมกับศิษย์พี่ทั้งสองก็หลุดจากวงล้อมของชาวบ้านได้อย่างง่ายดายคือพอเล่าจบมาทุกคนต่างมองบนแล้วก็ถอนหายใจพร้อมๆกันเลยขนาดพี่ธนัทยังลุกตามพวกชาวบ้านไปเลยแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงกันหลังจากที่อาจารย์และพวกผมกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วคือมันตอนเริ่มจะมืดแล้วนะมันก็น่าจะสักประมาณทุ่มนิดๆแล้วล่ะชาวบ้านคือว่ามันน่าจะมาทั้งตำบลเลยแหละก็ว่าได้มารวมกันอยู่ที่ทางเดินตลาดสดที่ตอนนั้นกลายเป็นตลาดล้างไปแล้วก็ว่าได้พี่ธนัทให้คนเอาโต๊ะน้ำชามันเป็นโต๊ะกลมๆนะครับตรงกลางเป็นหินอ่อนพร้อมๆกับเอาเก้าอี้มา5 ตัวจัดน้ำชาชุดใหญ่มาเลยกับขนมมาด้วยแล้วก็เชิญอาจารย์มานั่งคุยกับพวกชาวบ้านอีกรอบแต่ว่าครั้งเนี้ยอาจารย์ไม่ได้พูดสักคำเพราะพี่ใหญ่พูดคนเดียวเลยพอนั่งเสร็จปุ๊บพี่ใหญ่ก็พูดว่าอาจารย์ไม่ใช่หมอผีที่จะมาจับผีใส่หม้อถ่วงน้ำอะไรพวกนั้นนะอาจารย์มาเพื่อช่วยดูว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างหรือว่าจะทำยังไงได้บ้างให้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขอันที่จริงแล้วที่เนี่ยก็น่าจะมีสิ่งที่เรียกว่ามาสร้างความเดือดร้อนนะเพราะดูแล้วคือทุกคนลองมองไปดูที่ภพภูมิตรงนั้นสิดูรกร้างสกปรกมากถามจริงๆมีใครเคยเอาข้าวเอาน้ำหรือพวงมาลัยไปถวายบ้างไหมเวลาทำบุญนึกถึงบ้างไหมเพราะพระภูมิจะช่วยปกปักรักษาได้อย่างไรถ้าท่านมีกำลังน้อยกว่าพวกผีปีศาจเหล่านั้นแล้วท่านจะช่วยเหลือ
หรือว่าปกป้องทุกคนได้อย่างไรมันมีวิธีที่ง่ายที่สุดนะคือเมื่อทุกคนนะต่างคนต่างไปทำบุญใช่ไหมเวลาที่จะอุทิศส่วนกุศลนะให้เรากำหนดเลยว่าเราแบ่งบุญกุศลที่ทำในครั้งนี้แบ่งออกเป็น4ส่วนคือ 1. ให้เหล่าเทพเทวดาทุกชั้นฟ้าส่วนหนึ่ง 2. ให้กับครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือและให้พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน 3. ให้กับบุปการีผู้ล่วงลับไปแล้ว 4. ให้กับพวกสัมภเวสีผีเร่ร่อนเพียงเท่านี้ท่านผู้ให้ไปและตัวท่านจะได้มีกำลังบุญที่จะเป็นเกราะป้องกันผีที่มาสร้างความรบกวนได้แล้วทุกคนที่ได้ฟังก็ต่างทำหน้างงๆกันจนอาจารย์ต้องเสริมขึ้นว่าหรือว่าจะให้อาจารย์จับเอาผีใส่ในหม้อจริงๆแต่ว่าไม่ได้เอาไปถ่วงน้ำนะเพราะเดี๋ยวมันจะหลุดออกมาได้กะว่าจะไปฝังดินแล้วเทปูนทับคืออาจารย์เขาเห็นฝั่งตรงข้ามกำลังก่อสร้างตึกกันอยู่โอ้ยอันนี้มันก็โหดเกินไม่ได้โหดหรอกครับเขาเรียกว่าอำมหิตถ้าทำจริงๆนะมีหวังไม่ได้ไปผุดไปเกิดอันนี้ของจริงเลยแหละแล้วก็มีเสียงหญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาจากกลุ่มฝูงชนคือตะโกนพูดขึ้นว่าไอ้แกมึงแน่มาจากไหนทุกคนสะดุ้งตกใจมองหาที่มาของเสียงแล้วก็มีเสียงที่สองตามมามันเป็นเสียงอ้อยๆเอื่อยๆคือมันเป็นเสียงของตะยมพูดขึ้นมาเสียงอ้อยๆเอื่อยๆเสียงนั่นเลยว่ากูว่าแล้วใครก็ไม่รู้หน้าไม่คุ้นเลยตะยมขาล็อกเดินไม่ได้อีกแล้วเพราะคนที่พูดอยู่นะยืนอยู่ข้างๆของตายมนั่นเองเป็นร่างของหญิงที่มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยแผลเป็นแล้วก็เหี่ยวย่นผมที่ขาวโพลนไปทั้งหัวดวงตาเป็นสีเลือดทุกคนวิ่งหนีตายตรงมาที่อาจารย์แต่ว่าทำไมถึงได้แบบหยุดกันแบบหัวทิ่มหัวตำแล้วก็กระจายแยกตัวกันออกไปแล้วถ้าเป็นคุณนะคุณจะหยุดไหมล่ะถ้าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านะมันอยู่ด้านหลังผมกับอาจารย์เป็นหญิงที่มีความสูงประมาณเกือบ3 เมตรใส่ชุดไทยนุ่งโจงห่มสบายสีเขียวสดผมยาวมากมันไม่ได้เขียวแต่ชุดคือมันเขียวทั้งผิวกายเขียวไปทั้งล่างเลยใช่ครับเธอคือพลายตานีลักยิ้มที่ปรากฏล่างขึ้นมาพร้อมๆกับผีตนนั้นเลยผมก็สงสัยว่าชาวบ้านกลัวอะไรก็เลยหันไปดูถึงแม้ว่าผมกับพลายตานีลักยิ้มมันจะรู้จักกันดีจะเคยเจอกันมาหลายครั้งหลายหนยังไงผมก็ไม่ชินสักทีพอหันไปเห็นพวกผมผวาปัสสาวะจะแตกในทุกครั้งเลยคือว่าเป็นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแทบเป็นในวินาทีเดียวกันเลยเพราะผีตัวนั้นมันทำท่าเหมือนจะกระโดดแล้วก็พุ่งตรงเข้ามาหาอาจารย์ที่โต๊ะน้ำชานั่นเลยซึ่งในวิธีนั้นอาจารย์กำลังยกแก้วชาใบน้อยๆขึ้นมาซดชาอุ่นๆที่มันหอมฟุ้งอยู่ตรงหน้าแต่ว่าก่อนที่จะซดน้ำชาเข้าไปอาจารย์ยกมือซ้ายขึ้นแล้วชี้ไปที่ผีตนนั้นแล้วก็พูดว่าหยุดเลยนะซึ่งผีตัวนั้นมันก็หยุดและอาจารย์ก็กระดิกนิ้วเรียกผีตนนั้นแล้วพูดว่ามานี่มานั่งตรงนี้มาคุยกันอาจารย์สั่งผีมานั่งคุยกันได้แล้วก็ชี้มาตรงที่เก้าอี้ที่มันว่างอยู่และด้วยความบังเอิญมันก็ตรงข้ามกับอาจารย์ซึ่งขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเก้าอี้ที่มันว่างเพราะว่าพี่นัดกับลูกชายตอนที่เห็นผีตานีลักยิ้มไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วมันก็เลยว่างซึ่งมันว่างเหมาะมากเลยมันว่างตรงข้างๆพี่นัดพอดีเลยอยู่ๆผีตัวนั้นมันก็ว่านอนสอนง่ายเหมือนทาสในเรือนเบี้ยซะอย่างนั้นในขณะที่ผีตัวนั้นกำลังจะก้าวเดินเข้ามาตามคำสั่งอาจารย์ยังพูดอีกว่าแปลงร่างกลับเป็นร่างเดิมเลยนะมานั่งคุยกันในสภาพดีๆแล้วผีตนนั้นก็ค่อยๆกลายร่างเป็นหญิงชรานุ่งโจงเหน็บชายพกสีน้ำตาลร่างไม่อ้วนแต่ดูแล้วออกจะท้วมๆค่อยๆก้าวเข้ามาอย่างนิ่มนวลพร้อมกับเริ่มร้องไห้น้ำตาปริ่มๆอาจารย์ก็ถามว่าชื่ออะไรผีตนนั้นตอบทันทีเลยว่าชื่อพุทธสอนเจ้าค่ะแล้วเป็นอะไรถึงได้มาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแล้วผีป้าพุทธสอนก็เล่าว่าเธอตายด้วยโรคหาและถูกนำศพมาฝังหรือว่าทิ้งไว้ที่นี่แหละอยู่ที่นี่มานานมากแล้วก่อนที่จะมีคนทยอยเข้ามาอยู่กันซะอีกไม่มีใครไม่มีอะไรที่ทำให้เธอโกรธหรือว่าขุ่นข้องหมองใจเลยแม้แต่น้อยนิดและที่ทำเนี่ยเพราะอะไรอาจารย์เริ่มเสียงเข้มแบบ
ขันความจริงอ่ะมันทำให้ปีป้าผู้ซ้อนอ่ะกลัวจนตัวสั่นแบบไม่กล้าพูดนี่คือเรากำลังสอบสวนผีกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยแต่คนที่ผมคิดว่ากลัวจนตัวสั่นปากสั่นมากกว่าป้าผู้ซ้อนก็น่าจะเป็นพี่นัทนั่นแหละเพราะพี่นัทน่ะเขานั่งติดกันกับผีป้าผู้ซ้อนใกล้ชิดกันเลยคือพี่นัทเขาตัวสั่นแบบว่าปัสสาวะจะเล็ดซะให้ได้เลยและอาจารย์คงทนไม่ไหวเลยตะคอกออกมาว่าแล้วมันเพราะอะไรการถึงได้ทำแบบนี้ผีป้าผู้ซ้อนถึงกับสะดุ้งตัวลอยเลยพร้อมกับร้องไห้โฮออกมาและก็ตอบอาจารย์แบบปากสั่นๆว่าคืออีฉันอยากดังเจ้าค่ะอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอผีอยากดังคือมันยังไงกันนะผมตาแตกไปแล้วงงยิ่งกว่าไก่ตาแตกอีกถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับในยุคปัจจุบันเนี้ยเอาในวินาทีนี้เลยคืออยากเป็นผีไอดอลว่างั้นเถอะแล้วป้าผู้สอนก็เล่าเรื่องราวจุดกำเนิดของผีไอดอลว่าคือป้าผู้สอนน่ะแกตายไปนานแล้วและแกก็อยู่ไปวันๆไม่ได้ไปผุดไปเกิดเป็นวิญญาณสัมภเวสีเล่ร่อนอยู่อย่างนั้นแล้วก็มาถึงวันที่ป้าผู้สอนแกได้รับรู้อะไรบางอย่างคือในวันที่ทำพิธีเปิดสะพานพี่ธนัทกับอบตใหม่ลูกชายแกจัดงานใหญ่มากนิมนต์พระมาฉันเช้าทำบุญกันแล้วก็เชิญนักข่าวมาทำข่าวเยอะมากแล้วก็จ้างช่างภาพมาเก็บภาพในงานเพื่อจะเอาไปโปรโมทก็เลยอยากได้ภาพพระที่พายเรือมารับบิณฑบาตพี่ธนัทกับลูกชายก็เลยไปนิมนต์พระที่วัดหัวโค้งริมน้ำเป็นวัดเก่าแก่ที่พอจะมีพระที่พายเรือออกรับบิณฑบาตอยู่บ้างซึ่งส่วนมากก็จะเป็นพระที่พรรษาเยอะๆแล้วพวกท่านก็เกรงว่างานเขาจะเสียก็เลยออกมาซ้อมพายเรือกันไปที่ตลาดก่อนที่จะถึงวันจริงเพราะว่าทุกวันเนี่ยพระท่านจะบิณฑบาตไปทางขวาซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปรับบาตรที่ตลาดตรงสะพานนั้นต้องไปทางซ้ายท่านก็เลยออกมาซ้อมกันก่อนกลัวว่าวันงานจะไปไม่ทันหรือว่าทำเขาเสียงานนั่นแหละครับในวันนั้นคือออกเช้ากว่าปกติกะว่าจะพายเรือไปที่สะพานก่อนแล้วค่อยวกกลับไปรับบาตรตามปกตินั่นแหละแต่ตอนที่ออกมามันต้องออกมาเช้ามากๆคือตี 4 กว่าแล้วแหละค่อยๆพายเรือเลียบคลองมาเรื่อยๆแล้วก็มากัน3 ลำหลวงพ่อที่อยู่ลำหน้าสุดเห็นเลยว่าตรงนั้นมันมีต้นไม้ที่โน้มออกมาจากชายคลองหลวงพ่อก็เห็นเลยว่ามีคนที่น่าจะไม่ใช่คนนั่งอยู่ที่กิ่งไม้หันหน้าตรงมาและก็ดูเหมือนว่าจะจ้องมาที่ท่านแล้วหลวงพี่ที่มาด้วยกันก็เห็นแบบเดียวกันเลยแต่ว่าค่อนข้างชัดเจนเลยว่าน่าจะไม่ใช่คนแน่ๆเพราะเธอคนนั้นอยู่ในชุดโบราณคือนุ่งโจงเหน็บชายพกผมเผ้าในกระเซาะกระเซิงมีแผลผุพองตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดและแล้วพระทั้ง3 ลูกก็ลุกขึ้นยืนกลับไปที่หัวเรือเปลี่ยนทิศทางในการพายคือพายกลับพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายจากนั้นหลวงพี่ทั้ง3ก็จ้วงพรวดกลับวัดอย่างกับงานแข่งเรือยาวประเพณีประจำปีกันเลยก็ได้พอรุ่งเช้าเรื่องเนี้ยก็ล่ำเลยกันไปทั่วคุ้งน้ำเลยผีป้าผู้สอนก็ได้ค้นพบเส้นทางที่จะทำให้เธอเป็นผีไอดอลได้นี่ขนาดพระแกยังไม่เว้นเลยเหรออันนี้อาจารย์โมโหจริงๆแหละผมก็เข้าใจนะว่าผีหรือว่าคนเราที่ตายไปแล้วมันก็ยังคงน่าจะมีอารมณ์ต่างๆเช่นรักโลภโกรธหลงอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าไอ้การทำไปเพราะว่าอยากดังหรืออยากเป็นเด็ดไอดอลเนี่ยผมบอกตรงๆแล้วว่าผมไม่เคยเจอป้าผู้ซ้อนต้องการเป็นที่ยอมรับทางสังคมของผีเนี่ยนะอันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่เข้าใจอันนี้ผมขอบอกเลยว่างานเข้าอาจารย์แหละผมยังมืด8 ด้านและไม่รู้เลยว่าอาจารย์จะทำยังไงและอาจารย์ก็พูดขึ้นว่ารู้แล้วจะจัดการยังไงผีป้าผู้ซ้อนเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับพยักหน้ายอมรับในสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดและอาจารย์ก็บอกต่อว่าอย่างแรกห้ามมาหลอกหรือว่ารบกวนชาวบ้านอีกต่อไปอันที่2มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคือให้ไปอยู่หน้าปากทางหน้าปากซอยเข้าตลาด100 ปีและก็ทำให้คนเข้ามาตลาดเยอะๆจากนั้นก็ช่วยให้พ่อค้าแม่ขายขายของได้ดีๆแค่นี้ทำได้หรือเปล่าผีป้าผู้ซ้อนหยุดแล้วก็คิดนิดนึงก่อนที่จะมีคำถามว่าอาจารย์เจ้าคะอีฉันเป็นผีนะเจ้าคะไม่ใช่เด็กโบกรถเข้าปั๊มอันนี้อีฉันทำไม่ได้หรอกเจ้าค่ะมีอย่างอื่นให้ทำไหมเจ้าค่ะและไอ้ที่มันหลอกชาวบ้านอันนี้เก่งอาจารย์ก็บอกต่อว่าโอเคถ้าไม่อยากเป็นเด็กโบกรถเอางี้ไหมล่ะ
งั้นไปเป็นพวกเปรตอสูรกายรับเวรรับกรรมในนรกก็น่าจะดีไปชดใช้กรรมที่ทำเอาไว้นอกจากจะสร้างความทุกข์ให้กับชาวบ้านแล้วยังหลอกพระด้วยใช่ไหมอันนี้คงหลายกับหลายกันเลยล่ะผีป้าปุซ้อนถึงกับสีหน้าเปลี่ยนเลยและก็บอกว่าทำได้เจ้าค่ะอีฉันทำได้เจ้าค่ะหนูทำได้ออคัสสตอรี่ซีซั่น2 EP ที่38สะพานเรื่องเนี้ยมันสอนผมได้อย่างดีในเรื่องของการที่ทำอะไรให้มีสติรู้ตัวรู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วไม่หลุดเข้าไปในรักโลภโกรธหลงอย่างป้าปุซ้อนหลังจากนั้นนะครับนานเท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้คือผมจำได้อย่างเดียวคือว่าวันนั้นผมไปงานต่างจังหวัดแล้วก็ต้องขับรถผ่านเส้นทางนี้แหละกะว่าจะซื้อของฝากไปฝากอาจารย์กับแม่ซะหน่อยเห็นแม่บ่นว่าอาจารย์อยากกินปลาสลิดทอดกรอบๆเลยเอาที่ไม่เค็มอาจารย์จะเอาไปกินกับข้าวต้มส่วนแม่เขาชอบทอดปลาสลิดกรอบๆเลยเอามาให้ผมกินกับพวกแกงต่างๆที่แม่ทำนั่นแหละครับผมนึกขึ้นได้คราวก่อนที่มากับอาจารย์นั่นแหละที่เนี่ยแหละเห็นปลาสลิดขายกันเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้ณวินาทีนี้ณเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเข้าไปไม่ได้เพราะว่ารถติดแบบรถเยอะมากๆติดเป็นแถวยาวเลยเอาเป็นว่าเข้าไม่ได้ไปซื้อของฝากอาจารย์แล้วกันและมันก็ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ปะทะกับผีป้าปุซ้อนเลยว่าทำไมผีป้าปุซ้อนถึงไม่มีฤทธิ์อะไรเลยตอนแรกที่เห็นมากะว่าจะต้องบู๊กันแน่ๆแต่ตอนหลังกลับหงอยเป็นแมวเลยตอนนั่งรถกลับมาในวันนั้นนะครับผมอาจารย์บอกว่าตอนที่อาจารย์ตื่นขึ้นมาไม่เห็นพวกผมเลยสักคนอาจารย์ก็ออกไปเดินสำรวจทั่วๆแล้วก็รู้ว่าคืนนี้ยังไงผีป้าปุซ้อนต้องมาแน่ๆก็เลยเอาน้ำมนต์ที่เตรียมมาพรมซะให้ทั่วบริเวณเอาผงกำยาที่เตรียมมาผสมกับน้ำมนต์ให้ข้นแบบพอเหนียวพอป้ายติดจากนั้นก็เอาไปป้ายที่เสาตามจุดต่างๆพอป้ายเสร็จครบทุกเสาก็เอาผงกำยาโปรยไปรอบนอกจนทั่วเลยจากนั้นก็ไล่พระเวทกำกับเท่านี้ก็เรียบร้อยออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ